วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้สัญญาณนกหวีดของลูกเสือเนตรนารี 1. หวีดยาว1 ครั้งถ้าเคลื่อนที่ให้หยุดถ้าหยุดอยู่ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนเตรียมตัวหรือคอยฟังคำสั่ง 2. หวีดยาว2 ครั้งเดินต่อไปเคลื่อนที่ต่อไปทำงานต่อไป 3. หวีดสั้น1 ครั้งหวีดยาว1 ครั้งสลับกันไป 4. หวีดสั้น3 ครั้งหวีดยาว1 ครั้งติดต่อกันไปเรียกนายหมูมารับคำสั่ง 5. หวีดสั้นติดกันหลายๆ ครั้งประชุมรวมค่ะ